บนโซเชียลแชร์แนะนำคนที่ชอบเล่นสมาร์ทโฟนว่าการครอบดวงตากวาดสายตาแบบไม่ต้องจ้องกระพริบตาบ่อยๆโฟกัสภาพไกลและใกล้ฉโลมดวงตาด้วยน้ำอุ่นหลังตื่นนอนทุกเช้าจะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคต้อหินชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับจักษุแพทย์ครับ5วิธีบริหารดวงตาสำหรับคนใช้สมาร์ทโฟนที่ว่านี้ลดความเสี่ยงต้อหินได้จริงไหมครับไม่จริงครับเพราะว่าโรคต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากความดันในลูกตาสูงซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดความดันในลูกตาสูงเนี่ยเกิดจากอันที่1คือกายวิภาคของลูกตาเราเองผิดปกติเช่นมุมในการระบายน้ำออกจากลูกตาเนี่ยแคบผิดปกติหรืออันที่2ก็คือท่อที่จะระบายน้ำที่หมุนเวียนในลูกตาเนี่ยมันเกิดการอุดตันทำให้ความดันในลูกตาสูงขึ้นแล้วก็ไปกดขั้วประสาทตาทำให้ขั้วประสาทตาเสื่อมลงไปเรื่อยๆโดยเรียกโรคนี้ว่าต้อหินเพราะว่าดวงตาอาจจะแข็งกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารดวงตาไม่ได้มีผลกับสิ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดต้อหินการบริหารดวงตาเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในส่วนอื่นแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคต้อหินเลยการใช้สมาร์ทโฟนเสี่ยงเป็นต้อหินได้ยังไงครับการใช้สมาร์ทโฟนไม่ได้ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นต้อหินเลยสิ่งที่มีผลชัดเจนก็คือการใช้สายตาการที่เรามองใกล้ๆไม่ว่าจะใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ก็ตามเนี่ยจะทำให้เกิดการเพ่งซึ่งการเพ่งเนี่ยจะมีผลสำคัญมากๆกับเรื่องของค่าสายตาก็อาจจะทำให้มีรู้สึกปวดตาเพราะว่าเกิดการเพ่งค้างอยู่นานการครอบดวงตาช่วยยังไงครับน่าจะมีผลดีกับเรื่องของจิตใจหรือความคิดมากกว่านะครับอาจจะรู้สึกผ่อนคลายแต่ไม่ได้มีผลโดยตรงกับดวงตาแน่นอนและกวาดสายตาแบบไม่ต้องจ้องเป็นการรักษาโรคตาในบางชนิดเช่นตาเขกล้ามเนื้อตาไม่แข็งแรงจักษุแพทย์ก็อาจจะแนะนำให้มองวัตถุเพื่อจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อตาแต่ว่าอาจจะไม่ได้ประโยชน์สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคตากระพริบตาบ่อยๆในคนที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือเล่นสมาร์ทโฟนบ่อยๆอาจจะทำให้การกระพริบตาลดลงเหลือนาทีละประมาณ 5-6 ครั้งเท่านั้นเนื่องจากใช้สมาธิไปกับสิ่งนั้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่สบายตาและเคืองตาการกระพริบตาบ่อยๆหรืออย่างน้อยให้ได้ตามมาตรฐาน 8-10 ครั้งต่อนาทีจะทำให้กระจกตามีความชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึกสบายตามากขึ้นโฟกัสภาพไกลและใกล้อาจจะเป็นการพยายามให้ดวงตายังสามารถโฟกัสได้ในระยะใกล้ก็อาจจะยืดระยะเวลาที่จะต้องใส่แว่นอ่านหนังสือซึ่งคนทั่วไปเนี่ยอายุประมาณ40กว่าทุกคนมักจะต้องใส่แว่นอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นการฝึกโฟกัสมองไกลมองใกล้สลับกันบ้างเนี่ยก็อาจจะทำให้เวลาที่จะต้องใส่แว่นอ่านหนังสือช้าลงไปได้นิดหน่อยฉโลมดวงตาด้วยน้ำอุ่นหลังตื่นนอนทุกเช้าการใช้น้ำเข้าไปล้างบริเวณดวงตามีความเสี่ยงถ้าน้ำที่เราเอาไปล้างดวงตาเนี่ยไม่สะอาดพออาจจะเกิดการติดเชื้อจักษุแพทย์ยังแนะนำวิธีลดความเสี่ยงจากต้อหินดังนี้หลีกเลี่ยงการซื้อยาพวกสเตียรอยด์มาหยอดตาหรือใช้รับประทานรักษาโรคหลายๆโรคการได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงที่บริเวณดวงตาสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต้อหินเช่นคนที่มีครอบครัวที่เป็นโรคต้อหินหรือมีโรคประจำตัวบางชนิดเช่นโรคเบาหวานการไปพบจักษุแพทย์ตั้งแต่ต้นจะทำให้สามารถรักษาและก็ป้องกันภาวะตาบอดจากโรคต้อหินได้สรุปแล้วที่เขาแชร์ว่ามี5วิธีบริหารดวงตาสำหรับคนใช้สมาร์ทโฟนลดความเสี่ยงต้อหินได้นี่เป็นยังไงบ้างครับไม่จริงครับไม่ควรแชร์ต่อลดโรคลดเสี่ยงได้เพียงรู้จักวิธีป้องกันที่ถูกต้องนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ชัวร์ก่อนแชร์อ่านก่อนคิดก่อนตรวจสอบก่อนแล้วค่อยแชร์ครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์